จะหาว่าผมใจร้ายก็ได้แบบโหพี่ใจร้ายจังเลยอ่ะแบบคนเราต้องผิดพลาดได้บ้างอันนี้ไม่ใช่เกมปล่อยเล่นฟรีเกมเก็บตังค์ซีนต่อมาจะเป็นการวิ่งทะลุประตูของยาสึเกะนะครับตัวผู้พัฒนาเขาบอกว่าตรงจุดนี้มันเป็นการแสดงความแข็งแกร่งความสตรองของตัวละครนี้ว่าเขาเป็นคนที่แข็งแกร่งซึ่งมันจะย้อนแย้งกับที่ผู้พัฒนาเคยกล่าวไว้ก่อนหน้านี้ว่ายาสึเกะเป็นคนฉลาดแล้วก็ถ้าคุณสังเกตดูดีๆไอประตูนี้มันอยู่ด้านในเว้ยมันคือด้านในแล้วก็มึงแค่ยกไม้ล็อกออกแล้วก็เดินออกไปปกติก็ได้โอเคสวัสดีเพื่อนๆนะครับยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนเข้าสู่ช่อง Talk Control นะครับแล้วตอนนี้คุณกำลังอยู่กับผมตอง Talk Control ครับผมสำหรับ EP นี้นะครับผมก็จะมาทำตามสัญญาก็คือจะมาเล่าเรื่องของสิ่งที่เรียกว่าถูกจับผิดในคลิปวิดีโอตัวอย่างที่ผ่านๆมาของตัวเกม Assassin's Creed Shadow นะครับซึ่งจริงๆเนี่ยไอคลิปวิดีโอเนี้ยผมได้ดูตอนนั่งดูเล่นๆเนี่ยมันเป็นต้นฉบับครั้งแรกที่ผมดูมันเป็นของช่อง Asmon Go นะครับแล้วก็คุณ Asmon Go เนี่ยเขาได้เหมือน react คลิปวิดีโอหนึ่งซึ่งมันเป็นอีกช่องหนึ่งนะครับซึ่งชื่อช่องว่า Dash Brew เว้ย ไอช่อง Dash Blue เนี่ยเขาเป็นเหมือนยูทูบเบอร์ที่ออกมาพูดกัน2คนในคลิปวิดีโอนี้นะครับซึ่งเป็นชาวญี่ปุ่นแล้วก็มีชาวญี่ปุ่นที่พูดภาษาอังกฤษได้ด้วยก็จะพูดญี่ปุ่นสลับอังกฤษอะไรแบบนี้ซึ่งก็มีคำแปลผมก็นั่งดูหลายรอบอยู่เหมือนกันอยากจะรู้ว่าหลายสิ่งหลายอย่างที่เขานำเสนอเนี่ยมันเป็นเนื้อหาประมาณไหนนะครับแล้วก็พอหลังจากผมดู Asmon Go เสร็จผมมาดูเนื้อหาจากช่องหลักที่เขาทำเป็นคอนเทนต์นี้ออกมาเนี่ยก็สรุปรวมมาเป็นคลิปวิดีโอนี้ให้เพื่อนๆฟังกันแล้วก็บางอย่างเนี่ยก็ผมก็เห็นด้วยนะแต่บางอย่างผมก็มองว่าเขาค่อนข้างจับผิดหนักไปหน่อยนะเพราะว่าชาวญี่ปุ่นน่ะต้องบอกว่าผมคิดว่าเขาน่าจะเหมือนแบบมันอคติไปแล้วอะพอมันอคติไปแล้วเนี่ยอะไรที่เรียกว่าใส่ได้เขาก็โหจับผิดกันเต็มที่จนบางอย่างเนี่ยผมเกือบจะรู้สึกว่าสงสาร Ubisoft เลยนะเพราะว่ามันจับผิดทุกเม็ดทุกจุดเลยซึ่งแต่ถ้ามองย้อนกลับไปจริงๆเนี่ยต้องบอกว่า Ubisoft เขาก็ให้ความมั่นใจอ่ะเขาก็พูดเชิงว่าแบบเขามั่นใจแล้วว่าสิ่งที่เขาทำมันถูกต้องถูกทำนบธรรมเนียมถูกสิ่งที่เขารีเสิร์ชมาอย่างยาวนานซึ่งเขามั่นใจทีนี้ผมก็เลยมองว่าถ้างั้นชาวญี่ปุ่นเขาคงมีสิทธิ์แหละที่จะติเพราะว่าทั้งหมดนั้นมันเป็นวัฒนธรรมมันเป็นธรรมนบของบ้านเขานะอะไรที่เขาเห็นไม่สมควรเขาก็ค่อนข้างสับเละพอสมควรผมก็จะมาค่อยๆไล่เนื้อหาทั้งหมดให้ฟังกันนะครับ เรื่องเล่าทั้งหมดที่ท่านผู้ชมได้รับฟังรับชมกันต่อจากนี้นะครับก็ต้องขอเอาตัวบอกไว้เลยว่าเป็นแค่เรื่องเล่าสนุกไร้สาระจากคนใจหยาบคนหนึ่งแล้วกันนะครับก็ฟังเอาสนุกฟังเอาบันเทิงนะฮะเพราะฉะนั้นเราจะเริ่มต้นที่จุดแรกก่อนนะครับจุดแรกที่ยูทูบเบอร์ช่องนี้เขาจับสังเกตได้คือตราบนชุดเกราะเพื่อนๆมันจะมีตราบนชุดเกราะที่อยู่ตรงอกใช่ไหมซึ่งทางภาษาญี่ปุ่นเนี่ยถ้าออกเสียงผิดผมขออภัยนะมันคือออกเสียงว่าเคียวบิโนอิตะและเซนดันโนอิตะนะครับคืออันซ้ายกับอันขวาเนี่ยซึ่งมันก็จะเกี่ยวกับชั้นยศตำแหน่งความสามารถอะไรประมาณนี้นะมันน่าจะเป็นเหมือนตรายศบั้งอะไรแบบนี้ซึ่งมันไปอยู่ตรงนี้เพราะว่าด้านไหล่อย่างถ้าเป็นทหารปัจจุบันเนี่ยคุณจะเห็นเครื่องแบบทหารพวกบั้งอะไรมันอยู่ตรงอกบ้างตรงไหล่บ้างถูกไหมอันนี้มันจะห้อยอยู่ตรงนี้แล้วก็ของยาสึเกะที่ทุกๆคนเห็นเนี่ยทางคนญี่ปุ่นที่เขาอยู่ในคลิปวิดีโอเนี่ยเขาก็บอกว่าจริงๆแล้วมันเป็นเครื่องหมายถึงเกี่ยวกับศักดิ์แล้วก็ความสามารถเกี่ยวกับการใช้ธนูใช้ดาบอะไรประมาณนี้เว้ยซึ่งก็คุณฟังแล้วน่าจะเป็นเรื่องปกติใช่ไหมทหารที่ยิงธนูเก่งใช้ดาบเก่งอะไรเงี้ยมันน่าจะเป็นเรื่องปกติแต่ต้องบอกว่าไอ้ตราแบบเนี้ยเขานิยมใช้กันในยุคของคามาคุระนะครับคามาคุระเนี่ยมันคือยุคอยู่ที่ประมาณคศ1185ถึง1333ก็คือยุคก่อนที่โอดะโนบุนากะจะเกิดซะอีกนะครับแล้วก็ในยุคของโอดะโนบุนากะซึ่งน่าจะเป็นยุคหลักที่ตัวเกมนี้หยิบมาใช้แล้วก็มีตัวละครยาสึเกะเนี่ยตราตรงนี้เขาจะไม่นิยมใช้กันแล้วเพราะว่าปัจจุบันเนี่ยมันจะนิยมใช้ปืนมากกว่าเพราะว่าธนูเนี่ยมันก็จะค่อนข้างจะนิยมน้อยลงแล้วยิ่งเป็นแคลนหรือยิ่งเป็นตระกูลของโอดะโนบุนากะแล้วด้วยถ้าใครศึกษาประวัติศาสตร์หรือชอบฟังมาบ้างเนี่ยจะรู้ว่าโอดะเนี่ยโนบุนากะเนี่ยเขาค่อนข้างที่จะเป็นคนหัวสมัยใหม่คือ
เลือกที่จะใช้ปืนมากกว่าธนูอาจจะมีใช้ธนูมาด้วยเสริมในกลยุทธ์ต่างๆแต่ว่าเรียกว่าทหารทุกคนเนี่ยก็จะต้องใช้ปืนเป็นแล้วก็ส่วนของดาบที่เป็นคาทานะเนี่ยเขาบอกว่ามันมีน้ำหนักมากเกินไปในยุคสมัยนั้นทหารส่วนมากก็จะมีอาวุธอีกอย่างหนึ่งที่เป็นเหมือนเป็นดาบแต่ว่าด้ามเป็นหอกเพื่อนๆน่าจะเคยเห็นกันเขาจะนิยมใช้กันโดยเฉพาะอย่างยิ่งในแคลนของโอดะนะครับเพราะฉะนั้นไอ้ตราตรงเนี้ยมันก็จะไม่ใช่แบบที่ยาสึเกะห้อยซึ่งอันนี้ก็ไม่รู้ว่าทาง Ubisoft ตั้งใจหรือเปล่าที่อยากจะให้ยาสึเกะดูเป็นซามูไรก็จะใช้แบบเน้นเป็นการใช้ดาบอะไรแบบนี้หรือว่ามันเป็นความผิดพลาดหรือเป็นความตั้งใจอันนี้ก็ตอบไม่ได้แต่ว่าทางยูทูบเบอร์ชาวญี่ปุ่นเขาก็จับสังเกตกันมาแล้วก็ติติงพอสมควรนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นยังมีการตำหนิผู้พัฒนาต่ออีกว่ามันจะมีประโยคที่ผู้พัฒนาพูดถึงว่าเราใส่ความเป็นไฟเตอร์หรือนักสู้เนี่ยเพิ่มเข้าไปในตัวละครของยาสึเกะเพื่อให้มันสนุกขึ้นซึ่งก็คือคุณจะเห็นแล้วมันจะมีการบู๊การต่อสู้แบบไม่ใช่แค่แบบรอบเรนแบบสเตลคิวอย่างที่ผมพูดไปหลายรอบนะครับซึ่งชาวญี่ปุ่นเขาก็สะบัดออกมาทันทีนะครับว่าเกม Assassin's Creed เนี่ยเราต้องการนักสู้ตั้งแต่เมื่อไหร่เพราะว่ามันเป็นเกมนักฆ่านะครับเพราะฉะนั้นถ้าใครอยากเล่นเกมนักสู้ก็มีเยอะแยะมากมาย IP ของคุณเนี่ยมันเด่นในเกมของการเล่นแบบ Stealth Kill ของการเป็นนักฆ่าเบียวนักฆ่าจะต้องชอบ Assassin's Creed ถูกไหมแล้วก็อยู่ดีๆคุณก็ใส่ความบู๊เข้ามาเฉยซะอย่างนั้นอะไรแนวๆนี้ต่อมาจะเป็นจุดต่อมาจุดที่2นะครับผมเรื่องของดาบนาโอเอะนะครับฉากนี้คุณจะเห็นนาโอเอะยืนอยู่บนหลังคาเว้ยแล้วกำลังเอาดาบเก็บเข้าไปในฝักแบบนินจาเอาดาบไว้ข้างหลังใช่ไหมเอาดาบสอดเก็บเข้าในฝักแต่ถ้าคุณซูมแล้วสังเกตดูดีหรือว่าสโลว์ภาพช้าๆเว้ยคุณจะเห็นว่าดาบมันหลุดปลอกหรือหลุดออกจากฝักตอนเสียบเข้าไปพูดง่ายๆคือแอนิเมชันทำไม่เนียนทำไม่สมบูรณ์พอทำให้เวลาที่เสียบดาบกลับเข้าไปในฝักมันเหลื่อมคือเขาคงแบบออกแบบไอ้ปลอกเนี่ยมาไม่ได้สมจริงนึกออกไหมพอเสียบเข้าไปคุณจะเห็นเลยว่าดาบมันเหลื่อมออกมามันเหมือนแค่ทำแอนิเมชันแค่ตัวฝักดาบเป็นแค่อะไรที่มันบังเลเยอร์ไว้เฉยแล้วก็ดาบมันก็เลยแบบเสียบเข้าไปไม่เนียนคือแท็กกันไม่ดีแล้วก็เลยแลบออกมานะครับก็มันก็เหมือนดูไม่มีอะไรนะแต่ถ้าถามผมคืออันนี้ไม่ใช่บริษัทเกมบ้านๆนะมันไม่น่าจะพลาดเรื่องพวกนี้นะครับแล้วก็เห็นได้ชัดถึงความน่าเกลียดไม่เนียนคุณนึกดูว่าถ้าไอความผิดพลาดนี้มันยังหลุดเข้าไปในตัวเกมจริงแล้วคุณพยายามจะเดินถือดาบในเมืองอะไรเงี้ยแล้วเกิดแอนิเมชันมันแลบดาบออกมาแม่งตลกตายห่าเลยความเท่หมดไปทันทีเพราะว่าเก็บดาบยังเก็บไม่เนียนอะไรแบบนี้นะครับก็อันนี้ก็ต้องรอดูวันเปิดเกมเปิดอีกทีนึงแต่ว่ามันเป็นเรื่องธรรมดานะที่คนที่จะรอเล่นหรือคนที่สนใจข่าวสารของเกมอะไรแบบเนี้ยจะกังวลนะเพราะว่าคือตัวอย่างเนี่ยมันก็มีผลเพราะว่าคุณไม่ใช่เกมระดับเล็กๆอย่างที่บอกมันคือ Triple A ซึ่งมันไม่น่าจะพลาดตั้งแต่เริ่มต้นนึกออกไหมจุดที่3จะเป็นฉากที่ให้เห็นถึงทหารคนหนึ่งที่ยืนเฝ้ายามอยู่นะครับแล้วถ้าคุณสังเกตดีคุณจะเห็นว่าตัวหมวกของทหารมันไม่เลอะหิมะเว้ยอันนี้ก็จะโดนเตะหนักพอสมควรเพราะว่าในช่วงแอมเบียนนั้นของฉากเนี่ยมันเป็นฉากที่มีหิมะตกแต่ทำไมหมวกของทหารถึงไม่มีหิมะหมวกของทหารก็คือใสแหนวเลยนะไม่มีหิมะแต่ว่าส่วนแขนส่วนอื่นคือมีหิมะปกคลุมแต่ส่วนหัวไม่มีเว้ยแล้วก็ยังมีการเตะอีกต่อว่าตัวทหารที่แต่งตัวประมาณนี้เนี่ยจะไม่มายืนเป็นทหารยามนะครับเพราะว่าตำแหน่งที่มายืนด้านนอกของปราสาทส่วนมากจะเป็นทหารยามทหารเฝ้ายามธรรมดานะครับจะไม่ได้แต่งตัวแบบนี้อันนี้ก็เป็นความเห็นของทางชาวญี่ปุ่นนะซึ่งก็ไม่แน่หรอกก็เขาอาจจะดีไซน์แล้วตรงนี้ก็ผมก็ยังยอมรับได้นะมันเป็นเกมอ่ะมันก็จริงอยู่อาจจะไม่ตรงอะไรทำนบวัฒนธรรมเขาหรือความถูกต้องเนี่ยแน่นอนชาวญี่ปุ่นเขาก็วิจารณ์อยู่แล้วแต่ว่าอย่างเราคนเล่นเกมเนี่ยตรงนี้สมมุติว่ามันอาจจะไม่ได้สมจริงมากตรงนี้อาจจะเป็นจุดที่โนบุนากะนอนอยู่หรือคนใหญ่คนโตอะไรอยู่ก็อาจจะเอาทหารยศสูงๆมายืนก็ได้มั้งผมคิดเป็นกลางแล้วนะนี่พยายามช่วยแล้วนะก็คิดว่ามันก็เป็นไปได้หมดนะครับแต่ก็มีความผิดพลาดต่อมาอีกก็คือเราจะเห็นฉากที่ตัวของนาโอเอะกำลังคลานอยู่คุณก็จะเห็นเหมือนเดิมว่านาโอเอะก็ไม่มีหิมะปกคลุมบนหัวเออไม่มีหิมะแต่ว่าตรงตัวอะไรมีหิมะหมดคลานมาแล้วก็มาทำการสังหารทหารยามในช่วงที่หิมะตกแต่พอจังหวะที่ตัดฉากเป็นฉากสังหารผมก็เสกหิมะกลับมาที่หัวนาโอเอะให้ทุกคนได้ทันทีนะครับปั๊บ
กูจะเห็นแล้วว่าหิมะกลับมาปกคลุมหมดแปลว่าอันนี้ไม่ได้ความตั้งใจแล้วอันนี้เป็นความผิดพลาดเพราะว่าตอนมาไม่มีหิมะตอนสังหารดันมีเฉยเลยเห็นไหมถ้าเกิดคุณมองว่าเป็นคนง่ายๆไม่ได้คิดอะไรเรื่องพวกนี้ก็ดูเป็นเรื่องงี่เง่าถูกปะเฮ้ยมึงไปจับผิดอะไรเข้ามากนักหนาวะคุณคิดอย่างนี้ก็ได้นะครับแต่ว่าอันนี้คือเป็นเกมที่คุณต้องเสียเงินประมาณ 3,000 บาทในการเล่นหรือเริ่มต้นสตาร์ท 2,000 กว่าบาทในคอนโซลนะอืม ต่อมาก็จะเป็นฉากเรื่องของหลังคา คุณจะเห็นถึงการที่นาวเอกกำลังรอบเร้นปีนเข้าบ้านศัตรู แล้วก็มันจะมีช่องหลังคาเปิดให้มือสังหารเข้าไป ถ้ามองตามความเป็นจริง อันนี้คนญี่ปุ่นเขาก็ด่าเหมือนกันว่าประสาทบ้าอะไรไปทำช่องเข้าให้นักฆ่าถูกไหม แต่อันนี้มันเป็นเกมแอสซินไง ผมเข้าใจนะ มันเหมือนกับเมื่อก่อนผมชอบเล่นเกม Hitman อะบางจุดมันไม่ควรจะมีอุปกรณ์หรือไม่ควรจะมีอะไรที่อำนวยความสะดวกให้เราได้เล่นง่ายขึ้นในการฆ่าในการผ่านด่าน แต่ว่ามันเป็นเกมเขาก็คงต้องใส่มาเพื่อที่จะให้แมคานิกเราเล่นได้ง่ายขึ้น หลังคาก็คงใส่มาเพื่อจะเรารอบเร้นไงแล้วแอบขึ้นไปได้ แต่ว่าอาจจะใส่อะไรให้มันยากนิดอาจต้องมีการสะเดาะกุญแจอะไรเพื่อให้เพิ่มเติม ซึ่งความเป็นจริงมันไม่มีอยู่แล้วแล้วก็ปราสาทจริงๆของญี่ปุ่นอ่ะมันจะมิดชิดพอสมควรเพราะว่าเขาสร้างไว้ป้องกันนักฆ่าอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นถ้าคุณเคยดูหนังสารคดีหรือเคยไปเที่ยวญี่ปุ่นหมู่บ้านนินจาหรือว่าพวกวังอะไรพวกเนี้ยมันก็จะมีพื้นที่มันเป็นแบบพื้นกันนักฆ่าเหยียบแล้วมีเสียงหรือว่าประตูกลอะไรพวกเนี้ยป้องกันอยู่แล้วนะไม่ได้ให้เข้าง่ายๆแบบที่คุณเห็นในเกมแต่ว่าผมเข้าใจอย่างที่บอกไงมันเป็นเกมเว้ยแล้วก็เวลาเราเล่นเนี่ยมันก็ต้องมีช่องพวกนี้ให้เราเข้าไปสเตลคิลถูกป่ะแต่อันนี้มันเป็นตัวอย่างมันไม่จำเป็นจะต้องใส่ก็ได้คือเขาอยากจะโชว์แหละว่ามันเข้าทางหลังคาได้อะไรแบบเนี้ยแต่คือผมคิดว่าบางจุดอาจจะไม่ต้องใส่ก็ได้เพื่อความเนียนนะแต่ในเกมเพลย์มันมีก็ผมว่าเพลเยอร์ก็รับได้แหละอาจจะคุยกันมาแซวกันขำๆว่ามึงใส่ช่องประตูไว้ทำไมอะไรเงี้ยแต่ก็มันก็ต้องมีอ่ะไม่งั้นก็เข้าไม่ได้นะเพื่อนหรือจริงๆก็อาจจะเปลี่ยนไม่มีช่องประตูแต่เข้าทางหน้าต่างแทนได้ไหมอะไรเงี้ยแล้วค่อยปีนขึ้นฝ้าอะไรก็ต้องลองวิเคราะห์กันดูนะมันก็เป็นสิ่งที่ชาวญี่ปุ่นเขาโจมตีอีกนะครับอันต่อมาอันนี้ผมเห็นด้วยเลยนะแล้วก็ไม่มีข้อแก้ตัวอะไรให้กับ Ubisoft แล้วนั่นก็คือเรื่องของประตูลอยความหมายคือในฉากในบ้านเนี่ยคุณก็จะรู้ว่าฉากบ้านเรือนญี่ปุ่นมันก็จะเป็นอารมณ์แบบเลื่อนๆถูกปะอันนี้มันจะเป็นประตูลอย ซึ่งไม่น่าจะเกิดจากความตั้งใจของสถาปนิกของญี่ปุ่นสมัยนั้นผมคิดว่าน่าจะเกิดจากการผิดพลาดของ AI หรือว่าการออกแบบกราฟิกอะไรบางอย่างเป็นบั๊กเอาง่ายๆมันเลยทำให้ประตูมันลอยขึ้นนะครับซึ่งลอยสูงขนาดที่มึงคลานผ่านได้เลยอะไม่ต้องพูดถึงหนูหมาแมววิ่งนะมึงคลานผ่านได้เลยมันลอยโดอยู่นะครับนั่นก็ประหลาดดีซึ่งก็นี่แหละมันก็จะมีจุดแบบผิดๆเล็กๆให้เขาจับผิดนะ Ubisoft อะก็ไม่รู้จะเข้าข้างไงวะอันต่อมาเป็นเรื่องของแผนที่เพื่อนๆเรื่องแผนที่นี่ก็พูดนิดนึงก็คือพอคุณเข้าไปเห็นฉากเนี้ยมันจะเป็นฉากที่นาโอเอะแอบย่องเข้าไปแล้วก็ไปเห็นแผนที่คนญี่ปุ่นเขาวิเคราะห์ออกมาว่าจริงๆแล้วแผนที่พวกเนี้ยไอการวางหมากแผนที่หรือแม้แต่จุดแผนที่มันเป็นของเรียกว่าเป็น secret คือเป็นแบบว่าเป็นอุปกรณ์ที่เป็นความลับของผู้ใหญ่ระดับสูงที่เขาไว้ประชุมสงครามกันว่าจะไปบุกตรงไหนตีตรงไหนแล้วก็การเขียนแผนที่มันไม่ใช่มีพิมพ์แจกกันตามตลาดมันคือเหมือนจะต้องส่งสายลับสอดแนมแล้วก็วาดแผนที่กันขึ้นมาซึ่งเมืองไหนผู้นำคนไหนมีแผนที่ละเอียดที่สุดก็จะได้เปรียบที่สุดซึ่งก็จะเกิดจากการเก็บข้อมูลเมืองนั้นเมืองนี้ใครอยู่ตรงไหนเดินทางไปตรงไหนเพราะว่ายุคนั้นไม่มีเทคโนโลยีอะไรอยู่แล้วนอกจากส่งคนไปทีนี้ไอ้แผนที่อันเนี้ยมันวางอยู่แบบนาโอเอะเข้าไปเห็นง่ายเกินไปเว้นกรณีเดียวคือนาโอเอะเข้าไปในห้องของบ้านของห้องหรือบ้านปราสาทของคนที่สำคัญมากจริงๆซึ่งอย่างที่บอกมึงเข้าไปง่ายจัดเลยบ้านสำคัญขนาดนี้มันก็จะสอดรับกับปัญหาที่ผมกล่าวไว้แล้วคือเรื่องของหลังคาเรื่องของประตูลอยอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยจะทำให้มันอาจจะส่งผลเดียวกับเอาท์ลอว์นะคือมันทำให้ซีนที่ควรจะบีบคั้นควรจะตื่นเต้นแบบโหเฮียเข้าบ้านคนสำคัญแต่เข้าง่ายเหลือเกินอะไรแบบเนี้ยมันก็จะเป็นอารมณ์นี้ทำให้ขาดอรรถรสในการเล่นในการแบบรอบเร้นนะเพราะมันจริงมันต้องกดดันนิดนึงมันต้องยากหน่อยนึงมันถึงจะเหมาะสมที่จะเข้าสู่จุดที่เป็นตัวละครศัตรูที่สำคัญนึกออกไหมทีนี้ต่อมาก็เรื่องของแผนที่ที่คุณเห็นนะครับมันจะเป็นก้อนๆใช่ไหมแล้วก็มีเหมือนเกาะทางคนญี่ปุ่นเนี่ยเขาบอกเกาะนี้อาจจะเป็นเกาะฮอกไกโดก็เป็นได้แต่จริงๆผมจะบอกให้ว่ามันเป็นไปไม่ได้เพราะว่า
ไอ้เกาะฮอกไกโดเนี่ยมันยังไม่เกิดขึ้นในสมัยนั้นมันเพิ่งจะมารวมหลังๆนะญี่ปุ่นมันเป็นแค่ก้อนยาวๆนะแบบตัวอย่างที่ผมให้ทุกคนดูแล้วก็ไอ้ตรงเนี้ยผมมองไม่ออกเลยว่าเขากำลังหมายถึงแผนที่ของจุดไหนของญี่ปุ่นนะตอนนั้นนะครับแล้วก็ถ้าจะพูดถึงจุดที่น่าจะเป็นจุดเกิดเหตุของเรื่องราวที่สุดคือช่วงโอวาริขึ้นไปจนถึงตรงที่เคยเป็นเกียวโตที่เป็นพื้นที่ปกครองทั้งหมดของตระกูลโอดะเนี่ยมันก็ดูไม่เหมือนอีกเหมือนกันทีนี้ไอ้ตัวหมากที่คุณเห็นป่ะมันจะมีเหมือนหมากเป็นก้อนเหลี่ยมๆวางซึ่งถ้าในซีรีส์ภาพยนตร์คุณจะเห็นอาจจะเป็นตัวหมากตัวเป็นก้อนหินบ้างเป็นรูปคนบ้างอะไรแล้วแต่เรื่องราวแล้วแต่ประเทศประวัติศาสตร์เขานะถ้าเป็นหนังจีนคุณจะเห็นบางทีเป็นตัวคนเลยนะเป็นตัวคนเอามาวางอะไรเงี้ยเพื่อที่จะวางแผนกันอันนี้มันจะใหญ่เกินคุณเห็นป่ะมันใหญ่เรียกว่าวางจุดนึงเนี่ยเรียกว่าครอบคลุมไปประมาณ3จังหวัดเลยซึ่งอันนี้เขาก็ติอีกว่ามันเป็นไปไม่ได้นะครับมันจะต้องเป็นขนาดที่พอดีจุดแคว้นหรือเมืองเพื่อจะกำหนดว่าเราจะทำอะไรตรงไหนอันนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่อาจจะผิดพลาดนะครับแล้วก็เรื่องของแผนที่ด้วยแล้วก็คนญี่ปุ่นเขาก็วิจารณ์ว่าจริงๆแล้วไอ้แผนที่บนเนี้ยเขาอาจจะแค่ก๊อป Google มาง่ายๆเลยก็ได้คือไม่ได้ตั้งใจทำเท่าที่ควรอะไรแบบนี้นะครับต่อมาก็จะเป็นเรื่องของการเขียนตัวอักษรของยาสึเกะซึ่งเราข้ามเรื่องการจับผู้กันไปแล้วใช่ไหมอันนี้เขาจะมาพูดเรื่องการเขียนตัวอักษรเขาก็วิจารณ์เยอะแยะนะว่ายาสึเกะทำไมเขียนตัวอักษรหนังสือได้ล่ะแล้วก็ไอการเขียนแบบนี้มันเป็นการเขียนไล่ลงมาถูกไหมญี่ปุ่นจะเขียนยาวลงมาแล้วทำไมด้านบนถึงม้วนเก็บในขณะที่เขียนอยู่เพราะจริงๆแล้วหมึกมันจะยังไม่แห้งเพื่อนๆไอ้เหี้ยไหมโหดไหมคือเขาจับผิดแบบสุดเลยนะถ้าเป็นผมดูผมก็เฉยๆอะแต่ว่าคือเราคิดว่ามันเป็นก็แค่เกมอะแต่เขาจับผิดแบบเอาเรื่องอะคือตัวตึงพอสมควรอะจับผิดหมดแล้วก็บอกอีกว่าไอ้เนี่ยมันผิดนะเพราะว่ามันทำให้หมึกมันเลอะคุณเพิ่งเขียนนะคุณไม่สามารถม้วนเก็บอย่างนี้ได้นะเพราะคุณยังเขียนไม่เสร็จไงกำลังเขียนตัวสุดท้ายอยู่แล้วก็อักษรตัวสุดท้ายที่ยาสึเกะเขียนให้ทุกคนดูนั่นคือเป็นคำว่ากล้าหาญนะครับแปลว่ากล้าหาญนะ ต่อมาจะเป็นเรื่องของดาบไม้ไผ่หรือว่าดาบเคนโดนั่นเองนะครับทางคนญี่ปุ่นเนี่ยเขาบอกว่าไอ้ดาบแบบเนี้ยมันยังไม่ใช้กันในยุคสมัยนั้นซึ่งถ้าเพื่อนๆนึกจำได้มันจะมีการใช้ดาบแบบนี้ในเกม Ghost of Tsushima ใช่ไหมในตอนที่ตัวพระเอกเป็นเด็กอะแล้วก็ใช้ดาบไม้ฝึกที่จริงๆมันคือตูตอเรียลนั่นแหละแต่ว่าเขาใช้ดาบไม้เลยเป็นไม้ทั้งแท่งเหลามาอะไรเงี้ยแต่อันนี้จะเป็นดาบแบบไม้ไผ่สารก็คือดาบเคนโดนั่นเองเขาบอกว่ามันยังไม่เกิดขึ้นในยุคสมัยนั้นแต่อันนี้เพื่อความแฟร์ผมก็เลยไปหาข้อมูลมาเว้ยเขาก็บอกอยู่ว่าจริงๆไปปลายยุคโอดะเนี่ยไปปลายยุคของโนบุนากะเนี่ยมันก็เริ่มมีการใช้ดาบฝึกสิ่งที่เรียกว่าเคนโดกันมาแล้วเพราะฉะนั้นก็เป็นไปได้ว่าอาจจะมีโผล่มาได้นะไอตัวดาบอันนี้แต่ที่ถูกติต่อมาก็คือคุณเห็นไอตัวหนังแดงๆที่ถักในตัวคลิปที่จับดาบไหมเขาบอกว่าไอ้หนังแบบนี้มันยังไม่ถูกผลิตหรือถูกใช้ในยุคสมัยนั้นนะครับตรงนี้ถ้าถามผมก็ยังพอมองข้ามได้นะเพราะว่ามันก็เป็นแฟชั่นตกแต่งอ่ะมันอาจจะไม่ได้เป๊ะขนาดนั้นนะเอาพูดตรงๆแต่ปัญหามันคือ Ubisoft เขาออกตัวแรงไงเขาชอบไปบอกว่าเขาศึกษามาดีแล้วทุกอย่างแบบเขาลบต้นฉบับอะไรแบบนี้มันก็เลยเนี่ยแหละมันก็เลยเปิดช่องให้ถูกด่าเว้ยและต่อมาอันนี้ผมเห็นด้วยเลยที่เป็นความผิดพลาดจริงๆคือถ้าเกิดคุณสโลดูดีมันจะเป็นฉากที่ยาสึเกะจับดาบไม้นี่แหละควงแบบใช้ท่ารำอะไรแบบนี้ถ้าคุณต้องสโลนะคุณจะเห็นสโลดูดีค่อยๆกดทีละช็อตคุณจะเห็นเลยว่ามือของยาสึเกะมันทะลุด้ามเว้ยความหมายคือ AI ผิดพลาดคือทำกราฟิกไม่เนียนอีกแล้วแอนิเมชันไม่เนียนเหมือนเดิมคือนิ้วมันไม่ได้เป็นการกำแบบกำดาบแบบเรียลลิสติกอ่ะมันก็คือนิ้วหรืออะไรมันก็ทะลุหลุดออกมาเหมือนเวลาคุณใช้ AI วาดรูปอ่ะนะครับเพราะฉะนั้นเขาคงmotion cap มาไม่ดีอ่ะแล้วก็ตัวดาบก็คงมาเขียนใส่ทีหลังอะไรเงี้ยมันก็เลยทำให้ physical มันผิดปกตินะครับก็เหมือนเดิมถ้ามันเกิดเหตุการณ์ขึ้นในเกมแบบคุณเห็นชัดอ่ะกำลังฟันดาบแล้วนิ้วทะลุแทงแบบทะลุกลิปอะไรเงี้ยคุณคงจะหมดอรรถรสพอสมควรนะเพราะว่าเกมสมมติเกมภาพสวยทุกอย่างดีแต่แบบอะไรมันแปลกๆไม่ว่าจะคมดาบทะลุฝักออกไปจับดาบนิ้วลอยอะไรอย่างเงี้ยก็คือไม่ควรเกิดขึ้นนะซีนต่อมาจะเป็นการวิ่งทะลุประตูของยาสึเกะนะครับคุณจะเห็นในตัวอย่างว่ายาสึเกะเนี่ยกำลังแบบพุ่งแดชชนประตูนะแล้วก็ตัวผู้พัฒนาเขาบอกว่าตรงจุดนี้มันเป็นการแสดงความแข็งแกร่งความสตรองของตัวละครนี้ว่าเขาเป็นคนที่แข็งแกร่งนะครับซึ่งมันจะย้อนแย้งกับที่
ผู้บรรณาเคยกล่าวไว้ก่อนหน้านี้ว่ายาสเกะเป็นคนฉลาดรอบคอบวางแผนเก่งอะไรแบบนี้แต่มึงวิ่งทะลุกำแพงทำไมแล้วก็ถ้าคุณสังเกตดูดีๆไอประตูนี้มันอยู่ด้านในเว้ยคือยาสเกะอยู่ด้านในไม่ได้อยู่ด้านนอกที่จะบุกเข้ามาเพราะว่ามันมีตัวล็อกเพื่อนๆมันมีไม้ล็อกอยู่เห็นไหมมันคือด้านในแล้วก็มึงแค่ยกไม้ล็อกออกแล้วก็เดินออกไปปกติก็ได้ไม่เป็นต้องชนปุ๊บเสียงก็ดังแล้วมึงจะไปแอบฆ่าใครถ้าเสียงดังนึกออกยังผมก็พยายามจะเป็นกลางช่วยแล้วนะพยายามช่วยพูดแล้วนะแต่แบบบางจุดคือกูช่วยไม่ไหวจริงว่ะยาสเกะเพื่อนเพราะว่ามึงเปิ่นไปบางจุดมันไม่รู้จะหาคำตอบอะไรมาตอบแทนอ่ะก็นั่นแหละก็จะเห็นว่ามันเป็นการออกแบบที่ค่อนข้างแปลกๆอยู่เหมือนกันโอเคแล้วเราก็วนมาเจอปัญหาเดิมๆเรื่องของฝักดาบอีกแล้วเพื่อนๆฉากนี้เป็นฉากที่ตัวยาสเกะเดินอยู่ในหมู่บ้านเว้ยแล้วก็เราจะเห็นได้ชัดว่าฝักดาบกับตัวดาบมันเหลื่อมกันคุณจะเห็นเลยว่าคมดาบมันแลบออกมานะครับแล้วที่สำคัญหลังจากนั้นก็จะมีเรื่องของปัญหาของตราของตระกูลโอดะตัวดาบที่ยาสเกะห้อยไว้ที่เอวเห็นปะมันจะมีตราของตระกูลโอดะอยู่เพื่อนๆก็อาจจะสงสัยว่าแล้วมันแปลกยังไงเพราะว่าเรารู้มาว่ายาสเกะเนี่ยเป็นคนสนิทแล้วก็เป็นลูกน้องคนโปรดของโอดะโนบุนากะใช่ไหมคือไอ้ดาบพวกเนี้ยมันเป็นดาบเขาเรียกว่าดาบประจำตระกูลซึ่งจะส่งต่อหรือส่งให้กับคนในสายเลือดลูกหลานเท่านั้นได้ไปไม่ได้ที่ยาสึเกะจะมีไว้ในครอบครองนะครับแต่ผมเข้าใจผู้พัฒนานะเขาก็คงจะอารมณ์แบบก็เพื่อแสดงให้เห็นว่านี่มีดาบโอดะด้วยนะอะไรอย่างเงี้ยแต่คุณลองนึกถึงหัวจิตหัวใจชาวญี่ปุ่นเขาคงแบบสาบส่งอยู่แล้วเพราะว่ามึงเป็นใครมึงมีสิทธิ์อะไรมาใช้ดาบของคนระดับนั้นซึ่งจริงๆแล้วโอดะโนบุนากะต่อให้ตายไปแล้วเนี่ยก็ไม่มีสิทธิ์ที่ยาสึเกะจะเอาไปใช้เพราะว่าเขามีลูกหลานนะครับมันก็จะต้องส่งต่อส่งทอดไปอันนี้มันเป็นการทำลายทำหนบแล้วก็วัฒนธรรมการปกครองของเขาเลยความรู้สึกเขานะชาวญี่ปุ่นเขามองเลยว่าเฮ้ย Ubisoft เขียนอย่างนี้แปลว่าพยายามจะหยามศักดิ์ศรีของสายเลือดตรงของตระกูลนั้นเพราะว่าดาบประจำตระกูลทำไมถึงมาตกอยู่กับตัวละครนี้ได้ล่ะแนวนี้นะครับแล้วจุดต่อมาก็จะเป็นจุดที่เดิมๆที่เพื่อนๆพอจะเห็นข่าวอยู่แล้วนั่นคือรูปปั้นพระพุทธรูปนะครับซึ่งมันเป็นลิขสิทธิ์ของทางประเทศเขาแล้วก็ไม่อนุญาตให้เอามาใช้ในสื่อมีเดียหรือเกมต่างๆแล้วก็มีการแจ้งกันไปแล้วแต่ Ubisoft ก็ยังไม่ได้แก้ใดๆอย่างที่เพื่อนๆเห็นนะครับซึ่งก็ผมคิดว่าคงไม่แก้จนเกมปล่อยออกมาคงใช้วิธีต่อสู้ทางกฎหมายอะไรไปแล้วก็เขาคงคิดว่าทำอะไรเขาไม่ได้นะตรงจุดนี้นะแล้วก็ไม่ได้แก้อะไรซึ่งจริงแม่งแก้ไม่ได้ด้วยเพราะว่าเกมมันเสร็จแล้วนะครับก็คงไม่ได้แก้อะไรแล้วคงจะมีดราม่าเรื่องนี้กันต่อไปนะครับต่อมาจะเป็นข้อสังเกตหนึ่งที่เป็นความขัดแย้งจากสิ่งที่ผู้พัฒนามอบประสบการณ์ให้เราเล่นคือเขาบอกตอนต้นว่าไม่ว่าคุณจะชอบแนวไหนสไตล์ไหนคุณสามารถเลือกสวิตช์คาแรคเตอร์ในการเล่นในแต่ละภารกิจได้เลยตามต้องการคุณจะรอบเล่นคุณจะต่อสู้บู๊ล้างผ่านอะไรก็ว่าไปเขาเรียกว่าเพิ่มอิสระและก็ลูกเล่นใหม่ๆให้กับตัวเกมแต่พอช็อตนี้ตัวเกมก็บอกว่าแต่มันจะมีบางจุดหรือศัตรูบางคนที่คุณไม่สามารถใช้นาโอเอะผ่านได้คุณจะต้องเปลี่ยนเป็นยาสึเกะเพื่อมาต่อสู้เพราะว่าเขาแข็งแกร่งกว่าแล้วเหมาะกับจุดนี้นั่นก็แปลว่ามันจะคล้ายๆเอาท์ลอว์อย่างหนึ่งอีกแล้วก็คือมันเป็นอิสระที่ไม่จริงเรียกว่าไม่อิสระจริงๆเป็นอิสระแต่ก็สุดท้ายถูกบีบบังคับให้กลับมาเล่นในแบบที่ผู้พัฒนาต้องการอยู่ดีและอันนี้น่าจะเป็นซีนสุดท้ายที่ผมจะหยิบมาพูดถึงให้เพื่อนๆฟังกันนะครับมันจะเป็นซีนโชว์การต่อสู้เว้ยคุณจะเห็นเลยว่ายาสึเกะก็ออกมาสู้กับทหารใช่ไหมแล้วก็สักพักหนึ่งก็จะมีทหารที่ใช้ปืนคาบศิลายิงมาจากข้างบนแล้วคุณจะเห็นนาโอเอะกำลังวิ่งเพื่อจะทำการแบบใช้มีดในแขนเสียบศัตรูแบบเรียกว่าออริจินอลคิวของ Assassin's Creed แต่ถ้าคุณสังเกตดีๆนะครับบนอากาศของทหารที่ถือปืนคาบศิลาอยู่มันมีกระสุนลอยอยู่เว้ยเพื่อนๆ กระสุนค้างเฮียกระสุนลอยมันน่าจะเป็นแท่นบั๊กอะเฮียบั๊กตั้งแต่ตัวอย่างเลยอะกระสุนลอยอยู่บนอากาศเว้ยแล้วยังไม่จบแค่นั้นเพื่อนๆลองนึกง่ายๆว่า
ไอ้พลมือปืนคาบศิลาคนนี้มันขึ้นไปบนหิ้งอันนั้นได้ยังไงวะมันขึ้นไปบนชั้นลอยนั้นได้ยังไงเพราะแม่งไม่มีทางขึ้นหรือว่าเป็นนินจากระโดดตีลังกาปีนขึ้นไปดูไร้สาระไหมถ้าเราพูดถึงก็พี่จับผิดอะไรนักหนาวะแต่ว่าเอาคุณลองคิดดูดิถ้าเกมเพลย์เป็นอย่างนี้แล้วคุณไม่สามารถปีนขึ้นไปฆ่าได้แปลว่ามึงก็เดินโง่ๆให้มันยิงฟรีมึงขึ้นไปทำอะไรไม่ได้ถูกไหมไม่มีโอกาสที่จะปีนอะไรขึ้นไปได้เลยซึ่งเกม Triple A มันควรจะหลากหลายมันควรจะวิ่งขึ้นไปได้หรือเปล่าไม่ทำบันไดมาน่าจะลืมลืมไม่แน่เกมเต็มอาจจะใส่บันไดมาให้ก็ได้อย่าเพิ่งว่าเขาแล้วก็มีอีกจุดหนึ่งก็คือถ้าเพื่อนๆหันไปทางซ้ายนิดๆคุณจะเห็นช่องประตูอยู่คุณสังเกตไหมว่าช่องประตูมันแปลกๆคือช่องประตูมันไม่ตรงกับพื้นเว้ย คนญี่ปุ่นเขาก็สับเละเลยนะว่าไอ้ช่องเนี้ยมันอาจจะทำให้คนเดินมาแล้วตกรูแหว่งหัวแตกได้มันไม่ตรงกับพื้นไม่พอประตูแม่งสูงด้วยสูงเลยคือต้องก้าวขึ้นไปเลยซึ่งประหลาดมากในสมัยนั้นนะเพราะว่ามันไม่น่าจะสร้างอะไรแบบนี้ขึ้นมาว่าประตูไม่ตรงลักษณะเหมือนใช้ AI เจนขึ้นมาเอาพูดง่ายๆเลยซึ่งก็หวังว่า Ubisoft จะแก้นะครับในวันที่เกมเต็มออกมาช็อตสุดท้ายเป็นช็อตที่ทั้งคลิปนี้และคลิปของ Asmon Go เอาเป็นปกของคลิปมันคือฉากที่ผมเล่าต่อว่านาวเอกกำลังจะวิ่งมาทำการสังหารศัตรูใช่ป่ะทำการสังหารศัตรูกระโดดลอยใส่พอจังหวะที่ปะทะกันปั๊บแอนิเมชันบั๊กอีกแล้วเพราะเพื่อนๆจะเห็นเลยว่าโมเดลของนาวเอกกับโมเดลของทหารศัตรูเนี่ยแม่งซ้อนกัน มันซ้อนกันอ่ะมันไม่ได้แนบกันแบบฆ่ากันแบบเนียนๆตัวมันซ้อนกันเว้ยถ้าเป็น Assassin's Creed ภาค1ภาค2ผมเข้าใจได้นะเพราะว่ามันเก่ามากแต่อันนี้มันแบบว่ามึงภาคที่เท่าไหร่แล้วอ่ะกูเขียนนับเลยเยอะมากแล้วก็มึงเกม 4A ก็ทำมาแล้วอ่ะเพื่อนทำไมมันไม่น่าพลาดอะไรอย่างนี้นะแล้วมันเป็นตัวอย่างทีเซอร์เนี่ยตัวอย่างเนี่ยมันควรทำให้เนียนนะเกมเพลย์บางคนแบบเล่นเร็วๆบางคนไม่สังเกตนะแล้วก็ปล่อยผ่านไปถูกปะแต่อันนี้ตัวอย่างที่แล้วมึงเป็นเกมที่ทุกคนแบบว่าทั่วโลกจับจ้องอ่ะผมพูดจริงๆว่าเกมเพลย์ควรทำให้เนียนแล้วก็ถ้าไม่ใช่ผมพูดจริงว่าตัวอย่างควรทำให้เนียนก่อนเว้ยแล้วเกมเพลย์ผิดพลาดอะไรมันออกแพทช์แก้ได้แต่พอตัวอย่างมันไม่เนียนเนี่ยคนมันก็วิจารณ์กันอ่ะมันก็เรียกว่าด้อยค่าเกมคุณไประดับหนึ่งแล้วว่าเฮ้ยเฮียเกมจริงออกมาแม่งจะได้เรื่องไหมวะเพราะว่าก่อนหน้านี้ก็ทำเสียชื่อไปแล้วคือผมรู้ว่า Star Wars Outlaws ไม่ได้เป็นเกมที่แย่เว้ยแต่ถ้าเทียบกับมาตรฐานของทีมพัฒนาบริษัทและเกมที่มีในปัจจุบันน่ะมันต่ำกว่ามาตรฐานเพื่อนๆนึกออกไหมแต่เราไม่ได้ไปด้อยค่าบอกโอ้ยเกมขยะอะไรผมไม่ได้พูดขนาดนั้นนะแต่ผมแค่บอกว่าคุณควรทำดีกว่านี้ด้วยราคาด้วยชื่อเสียงที่คุณมีมาสุดท้ายนี้ก่อนจะสรุปนะครับผมตัดกลับไปที่ตัวคลิปของ Asmon Go พอผมดูจนจบเนี่ยเขาพูดอยู่คำหนึ่งว่าคุณสังเกตไหมว่าในทุกๆปีเนี่ยบริษัทเกมส่วนมากเนี่ยจะเรียกว่าใช้เวลาพัฒนาเกมหนึ่งหลายปีอย่างน้อย 3-4 ปีต้องมีเพื่อจะออกเกม Triple A ดีๆสักเกมหนึ่งมาให้เราเล่นแล้วส่วนมากเราก็ไม่ค่อยผิดหวังใช่ไหมมันจะมีจุดผิดพลาดบ้างแต่ก็เรียกว่าแฟนๆก็ถูกใจแต่ Ubisoft เนี่ยสามารถปั๊มเกม Triple A เนี่ยออกมาปีนึงมากกว่า1เกมนั่นก็เพราะว่าเขาตั้งข้อสรุปว่าเขาอาจจะใช้โปรแกรมคอมพิวเตอร์มาช่วยเยอะเว้ยแล้วก็ใช้คนจริงๆน้อยลงบวกกับนโยบาย DEI ที่เข้ามาอีกทำให้ประสิทธิภาพของทีมมันลดลงเว้ยแล้วก็ใช้การโฆษณาบอกว่านี่เกม Triple A นะเกม 4A นะต่างๆนานาแล้วก็ออกมาขายในราคาที่สูงด้วยนะครับแล้วก็ถ้าเป็นอย่างนี้ต่อไปแน่นอนบริษัทมันก็ชื่อเสียงมันลดลงอยู่แล้วนะครับสรุปง่ายๆสำหรับวิดีโอนี้คือถ้าจะไม่คิดอะไรก็ได้สำหรับความเห็นผมนะเอาจริงๆมันก็แค่ตัวอย่างนะครับที่ Ubisoft ทำมาเพื่อนๆอาจจะมีภาพจำที่ไม่ดีจากเกมอื่นๆจากพวกเกมเก่าๆหลาย EP พวกFar Cryหลายภาคก็น่าเบื่อมา Assassin's Creed เองบางภาคก็ไม่สนุกเลยหลายๆอย่างก็เหมือนก๊อปวางมา Outlaw ก็มีปัญหาเยอะแยะแถมบางคนก็ไม่ถูกใจอะไรแบบนี้เรื่องความผิดพลาดพวกนี้แล้วก็ความไม่สมบูรณ์ของแอนิเมชันต่างๆเนี่ยมันก็เราเห็นกันมาพอสมควรแล้วนะครับแล้วก็แต่แน่นอนว่ามันก็อาจจะไม่ได้คิดอะไรก็ได้นะครับเพราะว่าทั้งหมดทั้งมวลนี้เขาอาจจะแก้แล้วก็ได้ในวันที่เกมออกเพราะว่าพูดกันตรงๆเนี่ยเกมไม่ใช่ราคาถูกๆนะเพื่อนๆ
แล้วผมคิดว่าผมอาจจะลองซื้อมาเล่นนะเพราะผมพูดถึงเกมเขาบ่อยมากแล้วเดี๋ยวถ้าไม่อุดหนุนแล้วเดี๋ยวจะแบบว่าเสียมารยาทนะครับก็เลยจะเป็นต้องพิสูจน์กันหน่อยถึงแม้มันจะเสี่ยงก็ตามแต่ถ้าใครกังวลในเรื่องนี้ก็ไม่ต้อง day 1ก็ได้รอดูก่อนผมว่าวันเดียวรู้เรื่องแบบเอารอวัน2วันรู้เรื่องเลยว่ามันเป็นยังไงนะครับอันนี้ผมพูดแบบเป็นกลางนะครับถ้าจะต้องพูดกันตรงๆจริงๆก็ต้องตอบเลยว่าบริษัทยักษ์ใหญ่ขนาดนี้นะมึงไม่ควรพลาดไม่ควรจะพลาดเลยสักจุดจะหาว่าผมใจร้ายก็ได้แบบโหพี่ใจร้ายจังเลยแบบคนเราต้องผิดพลาดได้บ้างอันนี้ไม่ใช่เกมปล่อยเล่นฟรีเพื่อนๆเกมเก็บตังค์แล้วมึงบริษัทมีชื่อเรื่องนี้ผมพูดหลายรอบมากเลยมันคือความเป็นมืออาชีพเว้ยอย่ามาเอาแบบเห็นใจกันหน่อยนะนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยมันไม่ใช่นะจริงๆแล้วเพราะว่าคุณขายของเราซื้อของคุณทำของเน่าของเสียมาเราก็ด่าคุณก็ต้องเคลมไม่ใช่มาด่ากูกลับคุณทำของไม่ดีมาผมวิจารณ์คุณต้องรับฟังแล้วแก้ไขไม่ใช่ด่ากูกลับเพราะว่านี่กูคือลูกค้าแล้วเราก็ไม่ได้เรียกว่าสาดเสียเทเสียแบบปั้นน้ำเป็นตัวนี่มันคือปัญหาจริงๆที่เราเจอและที่เราได้รับที่เราผิดหวังกับโปรดักต์ของเขาเพราะนั้นเพื่อนๆก็อาจจะคิดอะไรหรือไม่คิดอะไรก็ได้กับเรื่องราวทั้งหมดนี้แต่อย่างที่ผมย้ำเสมอว่าทุกคนมีสิทธิ์กังวลทุกคนมีสิทธิ์จับผิดนะครับเพราะว่าเงินมันอยู่ในกระเป๋าคุณมันเป็นเงินของคุณนะครับเวลาของคุณที่จะจ่ายไปให้กับเกมนี้เพราะนั้นสำหรับ Talk Control วันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนแต่เพียงเท่านี้นะครับผมสุดท้ายนี้ขอทุกคนดูหนังฟังเพลงดูซีรีส์อย่างมีความสุขนะครับแล้วก็รักษาสุขภาพกันด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ใน EP ถัดไปสำหรับวันนี้นะครับสนับสนุนง่ายๆโดยการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ตรงด้านล่างนี้นะจ๊ะแล้วเจอกันใหม่ใน EP ถัดไปครับบ๊ายบายครับสำหรับใครก็ตามที่กำลังลังเลว่าจะสมัครสมาชิก Membership ของช่องนี้ดีหรือเปล่าผมต้องขอแจ้งให้ทราบเลยว่าการที่คุณสมัครสมาชิกนั้นนั่นแปลว่าคุณได้เป็นส่วนหนึ่งของฝ่ายต่อต้านและจงจำไว้ว่าเรานั้นเป็นคนใจบาปหยาบช้าไม่ค่อยสนใจเรื่องของ Beauty Standard เรานั้นหลงไหลในความสวยแบบจอมปลอมเราจะทำการต่อต้านขุดและขยี้ทุกๆความโวกที่มาทำลายทุกสิ่งทุกอย่างที่พวกเรารักและเงินทุกบาททุกสตางค์ที่คุณสนับสนุนผมนั้นจะถูกนำไปทำเป็นคลิปวิดีโอในการถ่ายทอดเรื่องราวต่างๆที่มันกำลังบ่อนทำลายอุตสาหกรรมบันเทิงที่เรารักนะครับทุกคนบ้านหลังนี้ยินดีต้อนรับสหายทุกคนที่กำลังจะกด Membership ในอนาคตนะครับสำหรับวันนี้ผมต้องลาไปก่อนขอให้ทุกคนมีความสุขครับผม